ยูซีที่เธอพูดทั้งหมดนั้นน่ะฉันได้ยินหมดทุกคำเลยมีใครอยู่ไหมฮะโมโมโกะเหรออุ้ยเยี่ยมเลยปราด้าคะฉันเอาเอกสารให้คุณเซนค่ะมีอย่างอื่นมาฝากด้วยโอ้ยกำลังหิวรอเดี๋ยวโอกาสสุดท้ายแล้วผมจะกัดคอหล่อนส่วนนายท่านจะกัดตรงไหนก็เลือกเอาชีพจรต้นขาหรือว่ารักแร้เราจะกัดพร้อมกันเลยนะจากนั้นค่อยดูดเลือดดีไหมฉันบอกนายหลายหนแล้วฉันจะไม่ดูดเลือดเด็ดขาดงั้นเอางี้ดีไหมผมจะดูดเลือดหล่อนใส่เหยือกแล้วเทใส่แก้วมาให้นายท่านดื่มดีไหมแต่ก่อนนายเสิร์ฟฉันอย่างนั้นเหรออุ้ยถูกไม่น่าหลุดปากรู้ความจริงเลยคือไอ้วิธีนั้นมันเชยไปแล้วลืมอดีตไปซะมันหมดสมัยแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วฉันขอบอกนายเป็นครั้งสุดท้ายนะฉันจะไม่ดูดเลือดเด็ดขาดอ้าวอดเลยกูผมรู้แล้วนายรักไม่นั่นเต็มเปล่าเลยใช่ไหมนายลองบอกหน่อยสิคิดว่าตัวเองสมควรเป็นแวมไพร์ไหมนายท่านควรจะเป็นเจ้าชายหรือเปล่าคุณสมบัติพอที่จะครองบัลลังก์ต่อหรือเปล่านี่ด่าฉันเหรอพรุ่งนี้ลองบอกเธอสิว่าเป็นผีดิบดูดเลือดดูสิว่าเธอจะใจกว้างให้เลือดตัวเองกับนายไหมไงหรือเรื่องอะไรด่วนหรือเปล่าว่าไงเรื่องของเรื่องก็คือฉันอยากบอกเธอว่าฉันคืออะไรนี่พูดกับฉันอย่าหันหลังให้สิแบบนี้ฉันโกรธนะฉันจะบอกเธอตรงๆว่าฉันไม่ใช่มนุษย์ท่าตอนนี้ยิ่งไม่ใช่ใหญ่ทำท่าแบบนี้ได้ยังไงฉันเป็นผีดูดเลือดแล้วไงจ้องตาฉันสิก็จ้าบดีไปซื้อข้าวแต่งเลนร้านไหนมาขู่ฉันทำไมก็จะกินเลือดเธอนะสิดูท่านั้นมันใช้ไม่ได้ต้องดูอย่างนี้จ้ะเจ็บชะมัดเลยปล่อยฉันนะปล่อยสิงับมาได้ฉันอ่านไตในออกแล้วจะเขียนฉันทิ้งใช่ไหมนี่ก็บอกแล้วไงฉันเป็นผีดูดเลือดอะแล้วเธอยังจะรักฉันลงอีกเหรอผีดูดเลือดแล้วยังไงล่ะมีสิทธิ์เขี่ยหญิงง่ายๆอย่างนั้นเหรอฉันรู้แล้วในคงคิดว่าฉันหญิงเกินไปแล้วสิแต่ผู้หญิงฮ่องกงส่วนใหญ่เขาก็หญิงกันทั้งนั้นเลยนะไม่เชื่อก็ลองหาอีกคนดูก็ได้ถ้ากล้านะที่บ้านฉันน่ะมีหมา2-3 ตัวผีดูดเลือดฉันคงเลี้ยงไหวแต่ปัญหาก็คือพี่ฉันอาจจะไม่ชอบหน้านายฉันเป็นพวกผีดูดเลือดอะแล้วมีหนำซ้ำยังไม่เอาไหนอีกต้องหากด้วยเยอะเฮ้ยนี่หมายความว่ายังไงอะฮะฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วล่ะเธอทำอะไรอะพานายไปหาอาหารไงนายรออยู่ตรงนี้นะฉันเป็นคนเดียวเหมาะกว่าระวังตัวด้วย
นี่รีบกินซะ มีอะไรแปลกๆอะรีบหนีเถอะ ทำไมอะไม่เคยเห็นนายงั้นเหรอ เธอได้ยินไหม ได้ยินอะไร เสียงข้างคาว ที่ไหนข้างคาวบินมาโฉบแปลว่าผีดูดเลือดต้องอยู่แถวนั้นด้วย รีบหนีเถอะ ฮะเฮ้ย ทำไมอยู่ๆสัญญาณเตือนภัยมันดังลั่นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ เอ๊ะหรือว่าเกิดเหตุปล้นที่นี่ ไม่หรอกนะโจรบ้าที่ไหนจะปล้นโรงพยาบาล อ้าวก็ไม่แน่นะ สมัยนี้โจรมาปล้นไปทั่วนั่นแหละ รถคุณก็เถอะ ไม่ระวังจะโดนขโมยเอาง่าย เออโอ้ว้าว พูดปั๊บก็เจอปุ๊บเลยเนี่ย ๆอะไรเหรออ้อนี่พวกคุณเป็นใครเนี่ย ดีใจที่เจอคุณอีก ครั้งก่อนฉันช่วยคุณไว้ ตอนนี้ช่วยเราหน่อยได้ไหม เอ๊ะนี่เพื่อนเธออาการหนักนี่ นั่นน่ะสิเขารอดแร่เต็มทีแล้วต้องรีบพาไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งพาเราไปเดี๋ยวนี้เลยเถอะ แต่ฉันต้องขอไปส่งก่อนเนอะ ของที่คุณต้องรีบเอาไปส่งนั่นคือเขารีบไปไม่งั้นเขาตายแน่ๆเลย ตายเหรอ เร็วๆเขาเถอะรีบพาเราไปทีนะ น่าสิบ ถ้า เกิ ไม่ น รีบไปเขาต้องตายแน่ ได้โอ้ลูกเราหน้าดูไป เป็นไงบ้างพอทนไหวไหมหรือน่าจะก่อนเอาไหม เลือดเธอจะไม่ดูดอยู่แล้ว ฉันจะคิดซะว่าเลี้ยงยุงถ้าคือไม่ดูนายตายแน่ แจ็คกี้ทำได้กว่านี้อีกนิดเถอะ เออ เกิดอะไรขึ้น มอเตอร์ไซค์บินไหนตามมาน่ะ